สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เป็นหน่วยสัตว์น่ารักนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำใบงานออนแฮนของเราใบที่1นะคะ เขาบอกให้นักเรียนโยงเส้นรูปสัตว์นะคะให้ตรงกับคำเช่นคำว่า เช่นอันนี้เราเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสุนัขใช่ไหมคะ เป็นรูปสุนัขตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะลองรูปสุนัขตรงนี้นะคะคุณครูก็จะโยงเส้นจากรูปสุนัขตรงนี้มาหาคำว่าสุนัขในขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะ เมื่อถึงคำว่าสุนัขแล้วเด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นเส้นประใช่ไหมคะ เด็กใช้ดินสอของเด็กๆนะ เขียนตามเส้นประนะคะให้สวยงามเลยนะคะครูลบนี้ก่อนไปที่หน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปอันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นเลือกอาหารของสัตว์ให้ถูกต้อง เช่นรูปแมว แมวกินอะไรเป็นอาหารเด็กๆ เด็กๆลองนึกดูสิคะว่าแมวกินอะไรเป็นอาหารกินปลาใช่ไหมคะ กินปลาเด็กๆก็ลองโยงไหนหารูปปลาสิตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ นี่คือรูปปลา อันนี้คือรูปเจ้าแมวเหมียวนะคะ เราก็โยงนะคะเส้นจากเจ้าแมวเหมียวมาหาเจ้าปลาคราวนี้เด็กๆน่าจะทำได้ เดี๋ยวไปใบต่อไปเลยนะคะใบนี้ใบที่3เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นรูปสัตว์ที่เหมือนกัน อันนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่านะคะ อันนี้รูปปลาเด็กๆรูปปลาตรงไหนคะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็โยงจากตัวนี้มาตรงนี้เสร็จแล้วเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันยังเป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมเด็กๆหาสีหรือว่าเด็กๆมีสีที่บ้านไหมคะถ้ามีก็นำมาระบายให้สวยงามเลยนะคะต่อไปใบงานใบที่4ตัวนี้เด็กๆเคยทำหรือยังอันนี้เป็นการจับคู่กับเงาให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพเช่นตัวแรกเป็นรูปแม่ไก่ใช่ไหมคะให้เด็กๆมาดูฝั่งนี้ว่าอันนี้เป็นรูปแม่ไก่แล้วเด็กๆมาดูฝั่งนี้ว่าอันไหนเป็นรูปแม่ไก่อันนี้ใช่ไหมคะคนละรูปทรงเลยอันนี้ล่ะคะมีเท้าเหมือนกันมีหางมันก็เหมือนกันส่วนหัวก็เหมือนกันอันนี้นี่แหละคือรูปไก่เด็กๆก็โยงมาใส่แม่ไก่เลยนะคะอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะใบงานใบที่5ใบนี้เป็นเกมคณิตศาสตร์นะคะง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะก็คือให้เด็กๆนับจำนวนรูปภาพสัตว์นะคะว่าแต่ละช่องเนี่ยมีกี่ตัวเช่นอันนี้สุนัขมีกี่ตัวเนี่ยเราลองมานับพร้อมกัน1 2 3มีทั้งหมด3ตัวอันไหนคือเลข3คะอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเลข1ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเลข2นะคะไม่ใช่ อันนี้ราคาเลขอะไรคะ เลข3นกบิน อันนี้ใช่หรือเปล่าลูกใช่นะคะ เราก็โยงจากรูปสุนัขมาหาเลข3เลยนะคะ ง่ายใช่ไหมคะตัวต่อไปนะคะเป็นใบงานใบที่6เป็นใบงานศิลปะนะคะ ใบงานนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีที่คุณครูเตรียมให้เดี๋ยวคุณครูจะมีกระดาษสีเตรียมให้เด็กๆแล้วก็มีกาวนะคะให้เด็กๆฉีกกระดาษสีเป็นชิ้นเล็กๆนะกระดาษสีเป็นชิ้นเล็กๆนำมาทากาวแล้วก็เอามาติดบนรูปภาพนะคะเช่นเด็กๆบางคนอาจจะได้รูปม้าน้ำนะบางคนอาจจะได้ปลาหมึกบางคนอาจจะได้รูปเต่าหรือบางคนอาจจะได้รูปปลาหรือบางคนอาจจะได้รูปปูอันนี้แล้วแต่เลยว่าใครจะได้รูปอะไรนะคะคุณครูจะเซอร์ไพรส์ให้นะคะเช่นเด็กๆฉีกเสร็จแล้วเด็กๆก็ไปติดเลยนะคะติดแล้วมีช่องว่างได้ไหมลูกไม่มีนะคะไม่ควรมีช่องว่างเราควรจะติดให้เต็มนะคะติดให้เต็มช่องอย่าให้มีสีขาวเลยนะคะก็จะทำให้ผลงานของเราออกมาสวยงามแล้วเด็กๆอย่าลืมนำผลงานของเด็กๆมาส่งคุณครูในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับหน่วยนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่หน่วยหน้านะบ๊ายบาย